อันโบราณกาลเจ้าได้กล่าวไว้ว่ากิลิมานนทสูตรได้อ้างเนื้อความแต่ครั้งปฐมสังคายนาพระมหาสังฆาหกเถระเจ้าทั้งหลาย500 องค์เปิดโอกาสให้พระอานนท์องค์หนึ่งได้เข้ามาสู่ที่ประชุมพร้อมกันแล้วคอยพระอานนท์องค์เดียวกำลังเจริญสมถวิปัสสนาอยู่ยังไม่ได้สำเร็จอรหันต์ครั้นพระอานนท์เถระเจ้าได้สำเร็จอรหันต์แล้วก็เข้าจตุตฌานเอาปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ไปปรากฏบนอาสนะท่ามกลางสงฆ์ให้พระสงฆ์สิ้นความสงสัยในอรหัตตคุณที่ถ้ำสัตบัญญคูหาปฏิญาณตนในอเสขภูมิด้วยประการราชนีแล้วพระมหาสังฆาหกเถระเจ้าทั้งหลายมีพระมหากัสสปะเป็นประธานจึงได้อาราธนาเชื้อเชิญให้พระอานนท์ขึ้นนั่งเหนือธรรมาสน์แสดงสุตตันตปิฎกยกกิลิมานนทสูตรนี้ขึ้นเป็นหัวข้อพระมหากัสสปะเถระเจ้าจึงถามพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์พระสูตรอันชื่อว่ากิลิมานนทสูตรนั้นพระพุทธเจ้าแสดงแก่บุคคลผู้ใดและตรัสเทศนาณที่ไหนปรารภอะไรให้เป็นเหตุจึงได้ตรัสเทศนามีวิตฐานพิสดารอย่างไรขอให้พระอานนท์เจ้าจงแสดงต่อไปในการละบัดนี้อัตถโขอายสมาอานันโทลำดับนี้พระอานนท์เถระเจ้าผู้นั่งอยู่บนธรรมาสน์ได้โอกาสแต่พระสงฆ์แล้วจึงวิสัชนาพระสูตรนี้มีคำปฏิญาณในเบื้องต้นว่าเอวัมเมสุตังดังนี้ข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าอานนท์หากได้สดับมาแต่พระอบแก้วกล่าวคือพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้ามีใจความว่าเอกังสมยังสมัยกาลคาบหนึ่งพระผู้มีพระภาคสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จสำราญพระอิริยาบถอยู่ณเชตวันมหาวิหารอันเป็นอารามของอานาถบิณฑิกเศรษฐีสร้างถวายใกล้กรุงสาวัตถีในกลานนั้นพระผู้เป็นเจ้าชื่อว่ากิลิมานนเถระผู้มีอายุอาพาธิโกเกิดอาพาธหนักเหลือกำลังที่จะอดกั้นพระผู้เป็นเจ้าจึงขอเชิญให้ข้าพเจ้าเข้าไปยังสำนักของตนแล้วจึงกล่าวว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ข้าพเจ้าผู้ชื่อว่ากิลิมานนท์นี้บังเกิดอาพาธหนักเหลือกำลังที่จะอดกลั้นไม่สามารถจะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ขอนิมนต์ท่านอานนท์นำเอาอาการอาพาธอันร้ายแรงของข้าพเจ้าไปกราบทูลให้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเมื่อทรงพระมหากรุณาสงเคราะห์ให้ทุกขเวทนาเจ็บปวดซึ่งเบียดเบียนอยู่ในร่างกายของข้าพเจ้านี้ระงับอันตรธานหายเถิดข้าพเจ้ารับเถระวาทีแล้วก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลอาการอาพาธและทุกขเวทนาตามคำสั่งของพระกิลิมานนท์ให้ทรงทราบทุกประการอัตถโขในการละครั้งนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อได้ทรงทราบอาการของพระผู้เป็นเจ้ากิลิมานนท์จึงได้ตรัสแก่ข้าอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ท่านจงกลับคืนไปสู่สำนักของท่านกิลิมานนท์โดยเร็วและพระองค์ทรงตรัสต่อไปว่าวิสุทธจิตเตอานันทะทเวสัญญาสุตวาโสอาพาโทฐานโสปฏิปัสสัมเพยยะดังนี้ดูก่อนอานนท์เมื่อท่านไปถึงสำนักพระกิลิมานนท์แล้วจงบอกสัญญา2 ประการ
คือรูปสัญญาหนึ่งนามสัญญาหนึ่งคือว่าร่างกายตัวตนทั้งสิ้นก็ดีคือนามได้แก่จิตเจตสิกทั้งหลายก็ดีให้ปลงทุละเสียอย่าถือว่ารูปร่างกายจิตเจตสิกเป็นตัวตนและอย่าเข้าใจว่าเป็นของตนทุกสิ่งทุกอย่างความจริงเป็นของภายนอกสิ้นทั้งนั้นดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่ารูปร่างกายเป็นตัวเราแท้เมื่อล่วงสู่ความแก่เฒ่าชราตาฝ้าหูหนวกเนื้อหนังเหี่ยวแห้งฟันโยกคอนเจ็บปวดเหล่านั้นเราก็จักบังคับได้ตามประสงค์ว่าอย่าเป็นอย่างนั้นอย่าเป็นอย่างนี้นี่เราบังคับไม่ได้ตามประสงค์เขาจะเจ็บจะไข้จะแก่จะตายเขาก็เป็นไปตามหน้าที่ของเขาเราหมดอำนาจที่จะบังคับบัญชาได้เมื่อตายเราจะพาเอาไปสักสิ่งสักอันก็ไม่ได้ถ้าเป็นตัวตนของเราแล้วเราก็คงพาเอาไปได้ตามความปรารถนาดูก่อนอานนท์ถึงจิตเจตสิกก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของตนหากว่าจิตเจตสิกเป็นเราหรือเป็นของเราเราก็จักบังคับบัญชาได้ตามประสงค์ว่าจิตของเราจงเป็นอย่างนี้จงเป็นอย่างนั้นจงสุขสำราญทุกเมื่ออย่าทุกข์อย่าร้อนเลยดังนี้ก็จะพึงได้ตามปรารถนานี่ก็หาเป็นเช่นนั้นไม่เขาจะคิดอะไรเขาก็คิดไปเขาจะอยู่จะไปก็ตามเรื่องของเขาเพราะเหตุร่างกายจิตใจเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของตนให้ปลงทุละเสียอย่าเข้าใจถือเอาว่าเป็นตัวตนเป็นของเราเถิดดูก่อนอานนท์ท่านจงไปบอกซึ่งสัญญาทั้งสองประการคือรูปและนามนี้โดยเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนและไม่ใช่ของตนให้พระกิลิมานนท์แจ้งทุกประการเมื่อพระกิลิมานนท์แจ้งแล้วการอาพาธความเจ็บปวดและทุกขเวทนาก็จะหายจากร่างกายของพระกิลิมานนท์หมดสิ้นจะหายอาพาธโดยรวดเร็วด้วยพันเตอริยกะสังสปะข้าแต่พระอริยกัสสปะผู้เป็นประธานในสงฆ์พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตัดแก่ข้าอานนท์ด้วยประการดังนี้แหละตถานันตลังลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตัดเทศนาแก่ข้าอานนท์สืบไปว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ตัวตนเราก็ดีตัวตนของผู้อื่นก็ดีตัวตนของสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็ดีก็มีอยู่แต่กองกระดูกสิ้นด้วยกันเหมือนกันทุกตัวคนและตัวสัตว์จะหาสิ่งใดเป็นแก้วเป็นแหวนเป็นแท่งเงินแท่งทองแต่สักสิ่งสักอันก็หามิได้จะหาเอาอันใดเป็นตัวเป็นตนเป็นจิตเป็นเจตสิกของบุคคลผู้ใดก็ไม่มีล้วนเป็นอนัตตาหาแก่นสารมิได้บุคคลหญิงชายคฤหัสถ์นักบวชทั้งหลายมาพิจารณาเห็นชัดในรูปนามจิตเจตสิกโดยเป็นอนัตตาดังนี้แล้วก็จะมีอานิสงส์ไม่มีส่วนที่จะพึงประมาณได้ท่านพิจารณาแต่ว่าอัตถิมินยชังเยื่อในกระดูกเท่านั้นท่านถือเอาอัตถิกสัญญาอย่างเดียวเป็นอารมณ์ก็จะผ่องใสรุ่งเรืองเห็นแจ้งในร่างกายของตนจนได้บรรลุธรรมวิเศษเหตุถือเอาอัตถิกสัญญาเป็นอารมณ์เห็นอนัตตาแจ่มแจ้งด้วยประการดังนี้ดูก่อนอานนท์มรณสัญญาพิจารณาความตายก็ดีอัตถิกสัญญาพิ
พิจารณากองกระดูกก็ดีปฏิกูลสัญญาพิจารณาร่างกายนี้โดยเป็นของน่าเกลียดน่าสะอิดสะเอียนเต็มไปด้วยหมู่หนอนและจุลินทรีย์มีจำนวนมากตามลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่ตามเส้นเอ็นทั่วไปในร่างกายและเต็มไปด้วยเครื่องเน่าของเหม็นที่มีอยู่ในร่างกายนี้ทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายนี้นับว่าเป็นของเปล่าไม่มีอะไรเป็นของเราสักสิ่งสักอันเกิดมาสำคัญว่าเป็นสุขความจริงก็สุขไปอย่างนั้นเองถ้าจะให้ถูกต้องกล่าวว่าเกิดมาเพื่อทุกข์เกิดมาเจ็บเกิดมาไข้เกิดมาเป็นพยาธิเจ็บปวดเกิดมาแก่เกิดมาตายเกิดมาพลัดพรากจากกันเกิดมาหาความสุขมิได้ความสุขนั้นถ้าพิจารณาดูให้ละเอียดแล้วมีน้อยเหลือประมาณไม่พอแก่ความทุกข์นอนหลับนั่นแหละนับว่าเป็นความสุขแต่เมื่อพิจารณาดูให้ละเอียดแล้วซ้ำเป็นทุกข์ไปเสียอีกแต่ถ้าผู้ใดพิจารณาเห็นตามดังเราคาถาคตแสดงมานี้เป็นนิมิตอันหนึ่งครั้นจดจำได้แน่นอนในตนแล้วก็เป็นเหตุให้ได้มรรคผลนิพพานในปัจจุบันนี้โดยไม่ต้องสงสัยดูก่อนอานนท์นักปราชญ์ทั้งหลายผู้ฉลาดด้วยปัญญาท่านบำเพ็ญอสุภานุสติกรรมฐานปรารถนาเอาพระนิพพานเป็นที่ตั้งท่านย่อมถือเอาอาสุภะในตัวเป็นอารมณ์ของกรรมฐานถ้ายังเอาอสุภะภายนอกเป็นอารมณ์อยู่แล้วยังไม่เต็มทางปัญญาเพราะยังอาศัยสัญญาอยู่ก็เอาอาสุภะภายในตัวเป็นอารมณ์ของกรรมฐานได้จึงเป็นที่สุดแห่งทางปัญญาเป็นตัววิปัสสนาญาณได้ดูก่อนอานนท์บุคคลใดปรารถนาพระนิพพานจงยังอสุภกรรมฐานในตนให้เห็นแจ้งชัดเถิดครั้นไม่เห็นก็พิจารณาปฏิกูลสัญญาลงในตนว่าแม้ตัวเหล่านี้ถึงยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นของน่าพึงรังเกียจพึงเบื่อหน่ายยิ่งนักถ้าหากว่าไม่มีหนังหุ้มเอาไว้แล้วก็จะเป็นของน่าเกลียดเหมือนอสุภะแท้เพราะมีหนังหุ้มห่อไว้จึงพอดูได้อันที่แท้ตัวตนของเรานี้ตั้งอยู่ได้ด้วยลมอัศสาสะปัสสาสะเท่านั้นถ้าขาดลมหายใจเข้าออกแล้วตัวตนนี้ก็จะเน่าเปื่อยผุพังไปแต่นั่นก็จะเป็นอาหารของสัตว์ทั้งหลายมีหนอนเป็นต้นจะมาเจาะชัยกินส่วนลมหายใจเข้าออกซึ่งเป็นเจ้าชีวิตนั้นเล่าก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเราเขาอยากจะอยู่เขาก็อยู่เขาอยากจะดับเขาก็ดับเราจะบังคับบัญชาไม่ได้ตามความปรารถนาถ้าขาดลมหายใจเข้าออกแล้วความสวยงามในตนและความสวยงามภายนอกคือบุตรภรรยาและข้าวของเงินทองเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งปวงก็ย่อมหายไปสิ้นด้วยกันทั้งนั้นเลี้ยวซ้ายแลขวาจะได้เห็นบุตรภรรยาหลานก็หามิได้ต้องอยู่คนเดียวในป่าช้าหาผู้ใดจะเป็นเพื่อนสองมิได้ดูก่อนอานนท์บุคคลใดพิจารณาเห็นอสุภกรรมฐาน32ประการเห็นซากผีดิบในตนชื่อว่าได้ถือเอาความสุขในทางพระนิพพานให้ปลงจิตลงในเกศาคือผมให้เป็นอสุภะแล้วให้สำคัญว่าเกศานั้นเป็นอนัตตาแล้วเอาโลมาคือขนตั้งลงปลงจิตให้เห็นเป็นอสุภะเป็นอนัตตาแล้วเอาหน้าขาคือเล็บทันตาคือฟัน
ตั้งลงปลงจิตให้เป็นอสุภะเป็นอนัตตาแล้วเอาตาโจคือหนังตั้งลงตามลำดับไปจนถึงมัตตเกมัทธลุงคังเป็นที่สุดพิจารณาให้เป็นอสุภะเป็นอนัตตาโดยในเดียวกันดูก่อนอานนท์เราคถาคตแสดงมานี้โดยพิสดารให้กว้างขวางทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายแท้จริงบุคคลผู้มีปัญญารู้แล้วก็ให้สงเคราะห์ลงในอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นบุคคลผู้มีปัญญาจะเจริญอสุภกรรมฐานท่านมิได้เจริญแต่ต้นลำดับไปจนถึงปลายเพราะเป็นการเนื่นช้าท่านยกอาการอันใดอันหนึ่งขึ้นพิจารณาสงเคราะห์ลงในอนิจจังทุกขังอนัตตาท่านก็ย่อมได้ถึงมรรคผลนิพพานโดยสะดวกการที่เจริญอสุภกรรมฐานนี้ก็เพื่อจะให้เบื่อหน่ายในร่างกายของตนอันเห็นว่าเป็นของสวยงามทั้งวัตถุภายในและภายนอกให้เห็นเป็นของเน่าเปื่อยผุพังจะได้ยกตนให้พ้นจากกิเลสตัณหาผู้มีปัญญารู้แล้วไม่ควรชื่นชมยินดีในรูปตนและผู้อื่นทั้งรูปหญิงรูปชายทั้งวัตถุข้าวของดีงามปราณีตบรรจงอย่างใดอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าความรักทั้งปวงนั้นเป็นกองกิเลสทั้งสิ้นถ้าห้ามใจให้ห่างจากกองกิเลสได้จึงจะได้รับความสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้าถ้าหากใจยังพัวพันอยู่ในกองกิเลสแล้วถึงแม้จะได้รับความสุขความสบายก็เพียงชาตินี้เท่านั้นเบื้องหน้าต่อไปไม่มีทางที่จะได้เสวยสุขมีแต่เสวยทุกข์โดยถ่ายเดียวผู้มีปัญญาเมื่อได้เจริญอสุภานุสติกรรมฐานเอาทวัตติงสาการ32เป็นอารมณ์ก็ควรละกองกิเลสตัณหาให้ขาดสูญเมื่อรู้แล้วปฏิบัติตามจึงจะเห็นผลเป็นกุศลต่อไปเมื่อรู้แล้วไม่ปฏิบัติตามก็จะหาอานิสงส์ไม่ได้เพราะละกิเลสตัณหาไม่ได้เปรียบเสมือนบุคคลผู้ตกเข้าไปในกองเพลิงเมื่อรู้ว่าเป็นกองเพลิงก็รีบหลีกออกหนีจึงจะพ้นความร้อนถ้ารู้ว่าตัวตกเข้าอยู่ในกองเพลิงแต่ไม่ได้พยายามจะหลีกออกจะพ้นจากความร้อนความไหม้อย่างไรได้ข้ออุปมานี้ฉันใดบุคคลผู้รู้แล้วว่าสิ่งนี้เป็นโทษแต่ไม่ได้ละเสียก็มิได้พ้นจากโทษเหมือนกับผู้ไม่พ้นจากกองเพลิงฉะนั้นดูก่อนอานนท์ผู้รู้แล้วมิได้ทำตามนั้นจะนับว่าเป็นผู้รู้ไม่ได้เพราะไม่ได้เกิดมรรคเกิดผลเลยเราคถาคตอนุญาตตั้งศาสนธรรมคำสั่งสอนนี้ไว้ก็เพื่อว่าเมื่อผู้รู้แล้วว่าสิ่งใดเป็นโทษให้ละเสียมิได้ตั้งไว้เพื่ออ่านเล่นฟังเล่นพูดเล่นเท่านั้นบุคคลทั้งหลายล้วนเสวยทุกข์ในมนุษย์และในอบายภูมิทั้งนั้นไม่ใช่สิ่งอื่นเลยเป็นเพราะกิเลสราคะตัณหาอย่างเดียวถ้าบุคคลยังไม่พ้นจากกิเลสราคะตัณหาตราบใดก็ยังไม่เป็นผู้พ้นจากอบายทุกข์ได้จนตราบนั้นบุคคลผู้ยังไม่ได้พ้นจากกิเลสราคะตัณหานั้นจะทำบุญให้ทานสร้างกุศลอย่างแข็งแรงเท่าใดก็ดีก็จะได้เสวยความสุขในมนุษย์โลกและเทวโลกเพียงเท่านั้นที่จะเสวยความสุขในพระนิพพานนั้นเป็นอันไม่ได้เลยถ้าประสงค์ต่อพระนิพพานแท้ให้โกนเกล้าเข้าบวชในพระศาสนาไม่ว่าบุรุษหญิงชายถ้าทำได้อย่างนี้ชื่อว่าปฏิบัติใกล้ต่อพระนิพพานเพราะว่านิพพานนั้น
ปราศจากกิเลสตัณหาผู้ที่มีปัญญาเมื่อปรารถนาความสุขในพระนิพพานจงออกบวชในพระพุทธศาสนาแล้วตั้งใจเจริญสมถวิปัสสนาอย่าให้หลงโลกหลงทางถ้าไม่รู้ทางพระนิพพานมีแต่ตั้งหน้าปรารถนาเอาเท่านั้นก็จะหลงขึ้นไปในอรูปภพชื่อว่าหลงโลกหลงทางไปในภพต่างๆให้ห่างจากพระนิพพานไปการทำบุญกุศลทั้งหลายนั้นมิใช่ว่าจะให้บุญนั้นพาไปในที่อื่นจงทำเพื่อระงับดับกิเลสอย่างเดียวอย่าเข้าใจว่าทำบุญกุศลแล้วบุญกุศลนั้นจะยกเอาตัวนำเข้าไปสู่พระนิพพานเช่นนั้นหาไม่ได้ทำเพื่อจะระงับกิเลสตัณหาแล้วจึงจะไปพระนิพพานได้กิเลสตัณหานั้นมีอยู่ที่ตัวของเราถ้าเราไม่ทำให้ดับใครจะมาช่วยดับให้ต้นเง่าเขามูลของกิเลสตัณหาก็อยู่ที่ตัวเราถ้าเราดับไม่ได้ก็ไม่ถึงความสุขในพระนิพพานเท่านั้นตถานันตรังในลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเทศนาต่อไปอีกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์นิพพานังนาคลังนามะอันชื่อว่าพระนิพพานย่อมตั้งอยู่ในที่สุดแห่งโลกโลกมีที่สุดเพียงใดนิพพานก็เป็นบรมสุขที่หาเปรียบมิได้คำว่าที่สุดแห่งโลกนั้นจะถือเอาอากาศโลกหรือจักรวาลโลกเป็นประมาณนั้นมิได้อากาศโลกและจักรวาลมีที่สุดเบื้องต่ำก็เพียงใต้แผ่นดินแผ่นดินนี้มีน้ำรองใต้น้ำมีลมนั้นหนาได้940,000 โยชน์สำรองน้ำไว้ใต้ลมนั้นลงไปเป็นอากาศหาที่สุดไม่ได้ที่สุดโลกเบื้องต่ำก็เพียงลมเท่านั้นอันว่าที่สุดแห่งจักรวาลโลกเบื้องขวางนั้นมีอนันตจักรวาลเป็นเขตนอกอนันตจักรวาลออกไปเป็นอากาศว่างๆจึงว่าโดยขวางมีอนันตจักรวาลเป็นที่สุดอันว่าที่สุดแห่งจักรวาลโลกเบื้องบนนั้นมีอรูปภพเป็นเขตเฉพาะอรูปภพ4 ชั้นนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นนิพพานพรหมหรือนิพพานโลกนิพพานโลกนี้เป็นที่ไม่สิ้นสุดส่วนว่านิพพานของพระพุทธเจ้าซึ่งมีนามว่าโลกุตระนิพพานเป็นนิพพานที่สุดที่แล้วต่ออรูปภพ4 ชั้นขึ้นไปก็เป็นแต่อากาศว่างๆอยู่จึงว่าที่สุดเบื้องบนเพียงอรูปภพเท่านั้นจะเข้าใจเอาเองว่าลมรองน้ำและอนันตจักรวาลและอรูปภพเป็นที่สุดของโลกเมืองพระนิพพานคงตั้งอยู่ในที่สุดของโลกเหล่านั้นดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงห้ามว่าอย่าพึงเข้าใจอย่างนั้นเลยที่ทั้งหลายเหล่านั้นใครๆก็ไม่สามารถจะไปถึงด้วยกำลังกายหรือด้วยกำลังพาหนะที่มียานช้างยานม้าได้อย่าเข้าใจว่าเมืองนิพพานตั้งอยู่ในที่ของโลกเหล่านั้นหรือตั้งอยู่ในแห่งนั้นแห่งนี้อย่าเข้าใจว่าตั้งอยู่ในที่ใดๆที่หนึ่งเลยแต่ว่าพระนิพพานนั้นหากมีอยู่ในที่สุดของโลกเป็นของจริงไม่ต้องสงสัยให้ท่านทั้งหลายศึกษาเห็นโลกรู้โลกเสียให้ชัดเจนก็จักเห็นพระนิพพานพระนิพพานก็ตั้งอยู่ในที่สุดแห่งโลกนั่นเองดูก่อนอานนท์บุคคลทั้งหลายถึงที่สุดโลกออกจากโลกได้แล้ว
จึงชื่อว่าถึงพระนิพพานและรู้ตนว่าเป็นผู้พ้นทุกข์แล้วและอยู่สุขสำราญบานใจทุกเมื่อหาความเล่าร้อนโศกเศร้าเสียมิได้ถ้าผู้ใดยังไม่ถึงที่สุดโลกยังออกจากโลกไม่ได้ตราบใดก็ชื่อว่ายังไม่ถึงพระนิพพานต้องทนทุกข์น้อยใหญ่ทั้งหลายเกิดตายกลับไปกลับมาหาที่สุดไม่ได้ตราบนั้นบุคคลทั้งหลายเป็นผู้ต้องพระนิพพานแต่หารู้ไม่ว่าพระนิพพานนั้นเป็นอย่างไรอยู่ที่ไหนการปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาอันเป็นทางไปสู่พระนิพพานก็ไม่เข้าใจเมื่อไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจแล้วจะไปสู่พระนิพพานนั้นเป็นการลำบากยิ่งนักเปรียบเหมือนคนสองคนผู้หนึ่งตาบอดผู้หนึ่งตาดีจะว่ายข้ามน้ำมหานาทีอันกว้างใหญ่ในคนทั้งสองนั้นผู้ใดจะถึงฝั่งโน้นก่อนคนผู้ตาดีต้องถึงก่อนส่วนคนผู้ตาบอดนั้นจะว่ายข้ามไปถึงฝั่งโน้นได้แสนยากแสนลำบากบางทีจะถึงตายเสียในท่ามกลางแม่น้ำเพราะไม่รู้ไม่เห็นว่าฝั่งอยู่ที่ไหนข้ออุปมานี้ฉันใดคนไม่รู้ไม่เห็นพระนิพพานอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรทางจะไปก็ไม่เข้าใจเป็นแต่อยากได้อยากถึงอยากไปพระนิพพานเมื่อเป็นเช่นนี้การได้การถึงของคนผู้นั้นก็ต้องเป็นของลำบากยากแค้นอยู่เป็นของธรรมดาบางทีจะตายเสียเปล่าจะไม่ได้เงื่อนเขาของพระนิพพานเลยผู้ศึกษาเข้าใจว่าพระนิพพานอยู่ที่สุดของโลกศีลสมาธิปัญญาเป็นทางไปพระนิพพานถ้ารู้อย่างนี้ยังมีทางที่จะถึงพระนิพพานได้บ้างแต่เมื่อรู้แล้วอย่างนั้นก็จำต้องภาคเพียรพยายามเต็มที่จึงจะถึงเหมือนคนตาดีว่ายข้ามน้ำก็ต้องพยายามจนสุดกำลังจึงจะข้ามพ้นได้มีอุปมาเหมือนกันฉันนั้นดูก่อนอานนท์บุคคลทั้งหลายผู้ปรารถนาพระนิพพานควรศึกษาให้รู้แจ้งครั้นรู้แจ้งแล้วรู้ถึงก็ตามไม่ถึงก็ตามก็ไม่เป็นทุกข์แก่ใจถ้าไม่รู้แต่อยากได้ย่อมเป็นทุกข์มากนักเปรียบเหมือนบุคคลอยากได้วัตถุสิ่งหนึ่งแต่หากไม่รู้จักวัตถุสิ่งนั้นถึงวัตถุสิ่งนั้นจะมีอยู่เฉพาะหน้าก็ไม่อาจถือเอาได้เพราะไม่รู้ถึงจะมีอยู่ก็มีเปล่าส่วนตัวก็ไม่หายความอยากได้จึงเป็นทุกข์ยิ่งนักผู้ปรารถนาพระนิพพานแต่ไม่รู้จักพระนิพพานก็เป็นทุกข์เช่นนั้นจะถือเสียว่าไม่รู้ก็ช่างเถอะเพราะปรารถนาเอาคงจะได้คิดอย่างนี้ก็ผิดไปใช้ไม่ได้แม้แต่ผู้รู้แล้วตั้งหน้าบากบั่นขวนขวายจะให้ได้ให้ถึงก็ยังเป็นการยากลำบากยิ่งนักบุคคลผู้ไม่รู้ไม่เห็นพระนิพพานและจะไปถึงพระนิพพานจะมีมาแต่ที่ไหนอย่าว่าแต่พระนิพพานเลยแม้กระทั่งการสิ่งใดก็ดีเป็นต้นว่าช่างเงินช่างทองช่างเหล็กช่างไม้ช่างวาดเขียนต่างๆเป็นต้นต้องรู้ด้วยใจหรือเห็นด้วยตาเสียก่อนจึงจะทำสิ่งนั้นได้ให้สำเร็จผู้ปรารถนาพระนิพพาน
ก็ต้องศึกษาให้รู้จักพระนิพพานไว้ก่อน จึงจะได้ จะมาตั้งหน้าปรารถนาเอา โดยความไม่รู้นั้นจะมีทางได้มาที่ไหน ดูก่อนอานนท์บุคคลทั้งหลายควรจะศึกษาให้รู้แจ้งทางของพระนิพพานไว้ให้ชัดเจนแล้วไม่ควรประมาทแม้นปรารถนาจะไปก็ไปแม้นไม่ปรารถนาจะไปก็อย่าไปครั้นเห็นดีแล้วจิตประสงค์แล้วก็ให้ปฏิบัติในทางของพระนิพพานด้วยจิตอันเลื่อมใสก็อาจจะสำเร็จหากไม่สำเร็จก็จะเป็นอุปนิสัยต่อไปผู้ที่ไม่รู้แม้ปรารถนาจะไปหรือไปอยู่ใกล้ที่นั้นบ่อยๆก็ไม่อาจถึงเพราะเข้าใจผิดคิดว่าอยู่ที่นั่นที่นี่ก็เลยผิดไปตามจิตที่คิดหลงไปหลงมาอยู่ในวัฏสงสารไม่มีวันที่จะถึงพระนิพพานได้ดูก่อนอานนท์บุคคลผู้ไม่รู้ไม่แจ้งไม่เข้าใจพระนิพพานไม่ควรจะสั่งสอนพระนิพพานแก่ท่านผู้อื่นถ้าขืนสั่งสอนก็จะพาท่านหลงหนทางจะเป็นบาปเป็นกรรมแก่ตนควรสั่งสอนแต่เพียงทางมนุษย์สุคติสวรรค์สุคติเป็นต้นว่าสอนให้รู้จักทานให้รู้จักศีลห้าศีลแปดให้รู้กุศลกรรมบทให้รู้จักปฏิบัติมารดาบิดาให้รู้จักอุปชาอาจารย์ให้รู้จักก่อสร้างบุญกุศลต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นเพียงเท่านี้ก็อาจจะได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพอสมควรอยู่แล้วส่วนความสุขในโลกุตระนิพพานนั้นผู้ใดต้องการจริงต้องรักษาศีลห้าศีล10ศีลพระปาติโมกข์เสียก่อนจึงชื่อว่าเข้าใกล้ทางมีโอกาสที่จะได้ถึงโลกุตระนิพพานโดยแท้แม้ผู้ที่จะเจริญทางพระนิพพานจริงจึงไปอยู่เล่าเรียนถ้าจะไม่สำเร็จโลกุตระนิพพานได้เพราะว่าแห่งโลกุตระนิพพานนี้เล่าเรียนได้ด้วยยากยิ่งนักด้วยเหตุสัตว์ยินดีอยู่ในกามคุณอันเป็นข้าศึกแก่พระนิพพานโดยมากพันเตอริยกัสสปะข้าแต่พระอริยกัสสปะผู้มีอายุพระพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนาแก่ข้าอานนท์ด้วยประการฉนี้ขอให้พระสงฆ์ทั้งหลายจงทราบด้วยผลญาณแห่งตนดังได้แสดงมานี้เถิดตถานันตลังลำดับนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเทศนาต่อไปอีกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์อันว่าบุคคลทั้งหลายผู้ปรารถนาซึ่งพระนิพพานควรแสวงหาซึ่งครูที่ดีที่อยู่เป็นสุขสำราญมิได้ประมาทเพราะพระนิพพานไม่เหมือนของสิ่งอื่นอันของสิ่งอื่นนั้นเมื่อผิดไปแล้วก็มีทางแก้ตัวได้หรือไม่สู้เป็นอะไรนักเพราะไม่ละเอียดสุขุมมากส่วนพระนิพพานนี้ละเอียดสุขุมที่สุดถ้าผิดแล้วก็เป็นเหตุให้ได้รับความทุกข์เป็นหนักหนาทำให้หลงโลกหลงทางห่างจากความสุขทำให้เสียประโยชน์เพราะอาจารย์ถ้าได้อาจารย์ที่ถูกที่ดีก็จะได้รับผลที่ถูกที่ดีถ้าได้อาจารย์ที่ไม่รู้ไม่ดีไม่ถูกต้องก็จะได้รับผลที่ผิดเป็นทุกข์พาให้หลงโลกหลงทางพาให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารสิ้นกาลนานเปรียบเหมือนผู้ที่จะพาเราไปในตำบลใดตำบลหนึ่งแต่ผู้นั้นไม่รู้จักตำบลนั้นแม้เราเองก็ไม่รู้
เมื่อกระนั้นฉะไหนเขาจึงพาเราไปให้ถึงตำบลนั้นได้เล่าข้ออุปมานี้ฉันใดอาจารย์ผู้ไม่รู้พระนิพพานและจะพาเราไปถึงพระนิพพานนั้นก็จะพาเราหลงโลกหลงทางไปมาตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารไม่อาจจะถึงพระนิพพานได้เหมือนคนที่ไม่รู้จักตำบลที่จะไปและเป็นผู้พาไปก็ไม่อาจจะถึงได้เป็นอุปมาฉันใดผู้คบครูอาจารย์ที่ไม่รู้แล้วได้ผลที่ไม่ดีมีในโลกไม่ใช่น้อยเหมือนดังพระองคุลิมานเถระไปเรียนวิชาในสำนักครูผู้มีทิฏฐิอันผิดได้รับผลที่ผิดคือเป็นมหาโจรฆ่าคนล้มตายเสียนับด้วยพันหากเราตถาคตรู้เห็นมีความสงสารเวทนามาคล้องในข่ายสยามภูยานจึงได้ไปโปรดทรมานให้ละเสียซึ่งพยศอันร้ายเป็นการลำบากมิใช่น้อยถ้าไม่ได้พระตถาคตแล้วพระองคุลิมานก็จักได้เสวยทุกข์อยู่ในวัฏสงสารสิ้นชาติเป็นอันมากดูก่อนอานนท์บุคคลผู้ไม่รู้พระนิพพานไม่ควรเป็นครูสั่งสอนท่านผู้อื่นในทางพระนิพพานเลยต่างว่าจะสั่งสอนเขาจะสั่งสอนว่าอะไรเพราะตัวไม่รู้เปรียบเหมือนบุคคลไม่เคยเป็นช่างเขียนหรือช่างต่างๆมาก่อนแล้วอยากจะเป็นครูสั่งสอนเขาจะบอกแก่เขาว่าอะไรเพราะตัวเองก็ไม่รู้ไม่เข้าใจจะเอาอะไรไปบอกไปสอนเขาจะเอาแต่คำพูดเป็นครูทำตัวอย่างให้เขาเห็นเช่นนั้นไม่ได้จะให้เขาเรียนอย่างไรเพราะไม่มีตัวอย่างให้เขาเห็นด้วยตาให้รู้ด้วยใจเขาจะทำตามอย่างไรได้ตัวผู้เป็นครูนั้นแลต้องทำก่อนถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ควรเป็นครูสอนเขาถ้าขืนเป็นครูก็จะพากันหลงโลกหลงทางเป็นบาปเป็นกรรมแก่ตัวนักหนาทีเดียวพระพุทธเจ้าตรัสแก่ข้าอานนท์ดังนี้แล